วัสดีครับเสื้อสูบอลอยเฮอร์คิวลิสครับคลิปนี้เราจะมาปลุกชีพเครื่องยนต์เก่ากันเป็นเครื่องยนต์2จังหวะความจุ110ซีซีรุ่นนี้ตกรุ่นไปนานแล้วครับน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์2จังหวะจะใสไม่ดำเหมือนเครื่องยนต์4จังหวะนะครับเครื่องนี้ลูกค้าขับรถมาส่งให้มาถึงหน้าร้านเลยครับลูกค้ามาจากจังหวัดปราจีนบุรีระบบระบายความร้อนด้วยกังหันลมใบพัดจะดูดลมเย็นเข้าทางช่องนี้แล้วพัดเข้าไปในช่องเสื้อสูบปลายดอกไขควงหักก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าผมใช้งานหนักมากด้านล่างเหมือนจะเป็นสนิมขึ้นนะครับมองดูคล้ายคราบขี้โคลนน็อตขันมาไม่แน่นนะครับถ้าไม่มีแหวนพับเอาไว้น่าจะหลุดออกมานานแล้วการสูบเสียต้องเปลี่ยนใหม่ลูกสูบแหวนก็สึกหรอมากแล้วต้องคว้านเสื้อสูบเปลี่ยนลูกสูบใหม่ตัวนี้คือ
แกนเฟืองวัดรอบเครื่องยนต์มันสึกหายไปหมดแล้วพอเป็นแบบนี้เข็มไมล์วัดรอบเครื่องยนต์ก็จะไม่ขึ้นครับท่อยางน้ำมันแข็งกรอบไปหมดแล้วตัวนี้คือปั๊มน้ำมันออโต้ลูปเครื่องยนต์ลูกนี้ไม่เคยผ่าช่วงล่างนะครับรู้จักร่องรอยแล้วเจ้าของเคยถอดทำเพียงแค่ช่วงบนมาลุ้นว่าน็อตมันจะออกหมดทุกตัวไหมสรุปว่าถอดออกหมดทุกตัวนะครับปกติแล้วน็อตพวกนี้วิธีการถอดต้องใช้ตัวตอกเครื่องยนต์2จังหวะสมัยก่อนจะมีการแข่งขันกันมากนะครับเครื่องยนต์ที่มีความจุเพียงแค่110ซีซีเนี่ยเขาออกแบบให้มี6เกียร์เลยชุดโฟนเกียร์ดูแล้วสภาพปกติครับตัวนี้คืออีกหนึ่งตัวที่ช่างหลายๆคนมักจะทำแหวนตรงนี้หายนะครับเพราะว่าลืมเอาออกกันเวลาลูกค้าผมที่เป็นช่างเขาหิ้วเขาเหวี่ยงมาให้ทำให้เนี่ยผมก็จะเก็บตัวเนี้ยคืนลูกค้าซินยางทั้งคันต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทุกจุดเลยฝั่งนี้ด้วยครับแล้วก็ลูกปืนที่แน่ๆลูกปืนเขาเหวี่ยง2ข้างข้างนี้และข้างนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีหนึ่งตัวนี้คือชุดแผ่นคัตครับ1 2 3 4 5เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดสภาพของชามคัตตัวนอกมีสนิมขึ้นที่ฟันเฟืองนิดหน่อยเดี๋ยวผมขัดออกให้ตัวนี้ปกติใช้งานต่อได้ล้างทำความสะอาดไม้เหล็กสนิมขึ้นเยอะนะครับผมเห็นมีคอมเมนต์ถามมาแต่หาไม่เจอแล้วไม่รู้ว่าถามอยู่วิดีโอไหนตัวนี้คือน้ำยาที่ผมเลือกใช้ครับลองใช้กันดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้คือผมซื้อใช้เองแต่เห็นว่ามันล้างออกดีครับแต่ว่าจากที่ทดสอบแล้วสนิมก็ยังกลับมาขึ้นได้อยู่ทำความสะอาดชิ้นส่วนทั้งหมดด้วยการพ่นทรายครับผมไม่ใช้ทรายน้ำนะครับใช้เป็นทรายแห้งทรายฝุ่นปกติที่ใช้ทรายฝุ่นปกติเพราะว่ารถรุ่นนี้โรงงานเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยเนี่ยเขาจะพ่นสีมาให้ทั้งเครื่องเลยเดี๋ยวเราก็ต้องไปพ่นสีให้เหมือนของเดิมโรงงาน
ผมพ่นสีดำเป็นสีรองพื้นนะครับเพื่อที่จะให้สีจริงที่จะพ่นทับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยออกมาใกล้เคียงกับสีแท้จากโรงงานตรงนี้ไม่ใช่ล้างไม่สะอาดนะครับแต่เป็นคราบสีจากโรงงานที่เขาพ่นเกินติดเข้ามามันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนของเดิม 100% แต่ว่าผมคิดว่ามันก็ใกล้เคียงคราวนี้ก็มาคว้านเสื้อสูบเปลี่ยนขนาดลูกสูบให้โตขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงครับข้อเหวี่ยงก็เอามาอัดเปลี่ยนก้านสูบใหม่ในตอนที่ใช้แปรงปัดข้อเหวี่ยงผมมีปากกาจับข้อเหวี่ยงหนีบไว้นะครับช่วงเมื่อกี้ทำให้ดูเฉยๆเพราะว่าตอนที่จับงานด้วยปากกาจับผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้ถ้าเอามือไปจับท่านั้นพลาดขึ้นมาเลือดออกนะครับการประกอบชุดเกียร์ของเครื่องยนต์2จังหวะสมัยก่อนไม่ได้ใส่ง่ายๆเหมือนรถ4จังหวะสมัยนี้นะครับต้องมีขั้นตอนสำหรับรุ่นนี้การประกอบชุดเกียร์เข้าจะต้องมีลำดับขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่านิดหน่อยกาวทาเครื่องผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับเห็นมีคอมเมนต์ถามอยู่เหมือนกันไม่ได้สปอนเซอร์นะครับตัวนี้ผมซื้อใช้เองแต่เท่าที่ลองมาแล้วผมคิดว่ามันดีกว่ากาวที่มีราคาแพงกว่าหลายๆยี่ห้อการเลือกสีของกาวจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับพื้นผิวนะครับหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าสีดำคือทนความร้อนสีขาวไม่ทนความร้อนแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เสมอไปทั้งหมดเขาทำสีออกมาเพื่อให้เราเลือกใช้ตามสภาพพื้นผิวในกรณีที่ผมประกอบอยู่กับเสื้อสูบ CNC ผมมักจะเลือกใช้กาวสีขาวแต่ในกรณีของแข่งเครื่องคันนี้ผมใช้เป็นสีดำครับเพราะถ้าเราใช้สีขาวประกอบ
ประกอบเข้าไปเนี่ยมันคงดูไม่สวยเลยครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับจะมีเส้นมาร์กเอาไว้เล็งกับเส้นตรงนี้หมายความว่าเราสามารถตั้งไฟอ่อนแก่ได้ถ้าหมุนมาทางนี้ไฟจะอ่อนความร้อนลดลงกำลังเครื่องลดลงตรงนี้ระดับกลางส่วนระดับนี้คือไฟแก่ความร้อนเพิ่มขึ้นกำลังเพิ่มขึ้นผมจะตั้งให้กำลังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้ แผ่นคลัตช์ใหม่ต้องทาน้ำมันก่อนประกอบทุกครั้งนะครับบล็อกไฟฟ้าหรือไขควงไฟฟ้าจะมีเทคนิคการใช้งานที่หลายรูปแบบนะครับในตัวของมันเองจะมีระดับให้เราปรับแรงบิดนอกเหนือจากนี้ระดับของแรงบิดจะเปลี่ยนแปลงตามนิ้วเราที่กดลงไปที่ไกมันด้วยสายน้ำมันกองเก่าใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าแข็งกรอบทั้งหมดต้องเปลี่ยนใหม่สำหรับผู้ที่กำลังประกอบรถรุ่นนี้อยู่นะครับท่อน้ำมันจะมี2ท่อล่างกับบนท่อล่างนะครับจะวิ่งออกมาเส้นเดียวเดียวเลยนะครับท่อล่างจะวิ่งต่างหากขึ้นมาด้านบน
มาเดี่ยวๆนะครับแล้วก็ออกมาเส้นเดียวปลายอยู่นี่ครับแล้วก็จะไปต่อเข้ากับจุดนี้ครับส่วนท่อบนนะครับจะวิ่งขึ้นมาแล้วก็มาแยกออก2ทางออกข้างนี้ครับแล้วก็ข้างนี้คราวนี้ก็มาตรวจเช็คชุดหลีดวาล์วแบบนี้เรียกว่าหลีด6นะครับเพราะว่ามี6ใบหลีดวาล์วจะทำหน้าที่ถ้าเปรียบกับรถ4จังหวะก็คล้ายๆกับวาล์ว ID คอยเปิดปิดให้ดีเข้าครับอาจมีบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนใหม่ไปซะเลยเพราะว่านี่คืองานจริงครับนี่คืองานจริงๆที่ลูกค้าส่งมาให้ทำครับฉะนั้นบางอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วก็วิจารณญาณของผมเองบางครั้งเนี่ยบางชิ้นส่วนเราไม่ต้องเปลี่ยนเขาก็สามารถใช้ได้ยาวไปอีก5 ปีถึง10 ปีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับแต่ถ้าเป็นงานโชว์ผมคงเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับนอนดึกไงถ้าแผ่นลีดปิดไม่สนิทก็ต้องดัดลืมใส่ช่อง ID ทุกช่องรวมถึงช่องไอเสียผมพ่นทรายเข้าไปทำความสะอาดจนเหมือนรถยังไม่เคยสตาร์ทเครื่องมาก่อนเลยลองดูตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแค่สว่านแต่มีตัวเลขให้ปรับระดับแรงบิดและตัวเนี้ยตัวเลขของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับค่านิวตันมากเลยครับ
เราปรับตัวเลขก็สามารถขันน็อตได้เหมือนกันเลือกเอาเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะเพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเป็นเครื่องมือที่ผมซื้อมาใช้จริงๆตัวนี้เป็นคลิปจากโรงงานประกอบรถเบนซ์นะครับเห็นไหมครับว่าเขาก็ใช้เครื่องมือไฟฟ้าเหมือนกันเวลาที่เราอยู่ในโรงงานพวกนี้จะได้ยินเสียงแต่บล็อกลมนะครับกับบล็อกไฟฟ้าเท่านั้นจะไม่มีเครื่องมือวัดประแจปอนขันแก๊กแก๊กแก๊กแต่อย่างใดเลยแม้แต่จุดนี้ครับผมคิดว่าจุดนี้สำคัญมากเขาก็ขันจบอยู่แค่ตรงนี้แค่นั้นเองถ้าดูคลิปเต็มจะเห็นเลยว่าไม่มีการขันซ้ำด้วยประแจปอนดูครับว่าเขาประกอบรถยี่ห้ออะไรการขันน็อตนะครับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยครับการใช้ประแจพวกนี้การใช้บล็อกไฟฟ้าแม้แต่โรงงานประกอบรถจริงๆบางที่เนี่ยเขาก็ยังใช้บล็อกลมในการขันน็อตฝาสูบเพราะว่าบล็อกลมแต่ละตัวมีค่าแรงบิดแตกต่างกันมีค่าแรงบิดเฉพาะตัวด้ามบล็อกด้ามประแจปอนเนี่ยผมก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ผมชอบใช้เป็นบล็อกไฟฟ้ามากกว่าครับฟังแล้วอย่าเข้าใจผิดคิดว่าผมหมายความว่าใช้ประแจปอนแล้วไม่ดีนะครับคือมันดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนครับแล้วก็การที่เราไม่ได้ใช้ประแจปอนไม่ได้หมายความว่างานจะออกมาไม่มาตรฐานตรงจุดนี้จริงๆผมจะหยอดสีให้นะครับเหมือนในแบบรูปนี้เลยแต่ว่าคราบขี้เกลือมันกัดจนตัวหนังสือข้ามเข้าหากันพอหยอดสีเข้ามาก็ไม่สวยแล้วครับตัวนี้ผมจะไม่ใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของจะต้องถอดออกมาใส่เองเนื่องจากว่าเขาจะต้องไปเปลี่ยนคาบูอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับเครื่องยนต์2จังหวะที่มีการถอดปั๊มออโต้ลูปออกมาเนี่ยต้องมีการไล่ลมนี่คือน็อตไล่ลมครับเห็นไหมครับมีอากาศขังอยู่ในปั๊มเยอะมากเลยจะใช้เวลานานมากกว่าปั๊มจะเริ่มดูดน้ำมันขึ้นเครื่องยนต์จะพังซะก่อนครับน็อตตรงจุดนี้จะขันไปหลวมๆนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก2ตัวเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของต้องไปถอดตรงนี้ถึงไม่ใช้แล้วก็ต้องหาสายไมค์ปิดเอาไว้นะครับเพราะว่าน้ำเข้าเครื่องเพราะจุดนั้นแหละครับชิ้นส่วนสุดท้ายครับเสร็จแล้วนะครับOverhaul Agila พร้อมรีวิวเลยครับ
ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ แต่ผมแนะนำว่าโทรเลยจะดีที่สุด ขอบคุณครับ